บันนะคะทุกท่านคงเคยสงสัยนะคะว่าการตลาด 3.0 เนี่ยมีความสำคัญยังไงในปัจจุบันบ้างวันนี้เราได้รับเกียรติจากดร.ธเนศนะคะเพื่อมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ธเนศค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาไขข้อสงสัยกันนะคะว่าการตลาด 3.0 เนี่ยมีความสำคัญยังไงในการดำเนินธุรกิจบ้างคะในปัจจุบันแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะได้ยินกันพอสมควรในเรื่องของการตลาด 3.0 แต่จริงเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราจะเข้าใจ 3.0 เราต้องเข้าใจคอนเซ็ปต์ก่อนว่าทำไมมันถึงมาเป็น 3.0 ได้คือสิ่งหนึ่งเนี่ยในการตลาดเนี่ยที่เราบอกว่าเป็น 3.0 เนี่ยมันก็คือในยุคที่มันเปลี่ยนไปจนถึงยุค 3.0 ไอ้ 3.0 เนี่ยก็คือเป็นเจเนอเรชันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3เราต้องมาดูก่อนอันดับแรกเนี่ยสิ่งหนึ่งนี่คือการตลาดเนี่ยเมื่อเริ่มต้นเนี่ยเราจะเห็นยุคแรกๆที่เราผลิตสินค้าผลิตโปรดักต์อะไรเพื่อที่จะขายเพื่อที่สนองความต้องการลูกค้าขายมาขายไปจบไม่ได้มีอะไรต่างคนต่างทำโปรดักต์ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเองอันนั้นเป็นยุคแรกในยุคต่อไปเนี่ยคือเนื่องจากว่าการขยายทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ตัวลูกค้าเนี่ยมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นการแข่งขันก็เริ่มที่จะขยับขึ้นมาก็จะเป็นยุคเรียกว่า 2.0 มันเป็นเจน 2.0 ในยุคนี้เนี่ยก็จะเริ่มที่จะมีลักษณะการว่าคือแย่งชิงลูกค้าการทำโปรโมทนะลดแลกแจกแถมกลยุทธ์ต่างๆเพื่อแย่งชิงลูกค้าให้ได้มากที่สุดซึ่งยุคนี้เนี่ยถ้าเราได้ยินเนี่ยเราเรียกว่าการสู้แบบ Red Oceans ได้ยินกันมานานว่า Red Oceans คืออะไรก็คือการห้ามหันโดยที่ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วไม่ต้องสนใจว่าธุรกิจไหนเนี่ยจะมีจริยธรรมหรือเปล่าหรือว่าอะไรคือขอให้ได้แย่งชิงลูกค้าให้ได้มากที่สุดเรียกว่ายุค 2.0 ในยุคเถิดมาเนี่ยเราก็ได้ยินว่าเมื่อเราได้ลูกค้าแล้วสิ่งสำคัญคือเราต้องคีปลูกค้าให้นานมากที่สุดโดยใช้เครื่องมือต่างๆเราก็คงได้ยินเครื่องมือที่เรียกว่า CRM แต่การที่เรารักษาลูกค้าฐานลูกค้าด้วยคำว่า relationship customer relationship customer intimacy อะไรก็แล้วแต่นั่นคือการที่เราเอาใจลูกค้าเป็นแบบ one to one marketing แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งมันเป็นยุคที่เขาเรียกว่าเป็นยุคของโซเชียลยุคเทคโนโลยีเข้ามาสิ่งหนึ่งเมื่อผู้ประกอบการเนี่ยได้ลูกค้าแล้วคีปลูกค้าไว้แล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยเมื่อได้ผลกำไรแล้วต้องคืนให้กับสังคมจึงมาเป็นยุคเรียกว่ายุค 3.0 เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า 3.0 เนี่ยมันจะผนวกกับคำว่ายุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปก็เรียกว่าโซเชียลมีเดียกับยุคที่ว่าต้องคืนให้กับสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยการตลาด 3.0 เนี่ยเขาจึงบอกว่าเมื่อคุณทำธุรกิจแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเมื่อคุณขายของได้ดูแลลูกค้าได้ผลกำไรส่วนหนึ่งคุณต้องปันให้กับสิ่งที่เรียกว่าสังคมเขาจึงมีคำว่า corporate social response แต่คำว่า corporate social response เนี่ยนอกจากที่จะองค์กรคืนอะไรกับสังคมแล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยคือคุณต้องดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลต่างๆดูแลคนที่อยู่ในชุมชนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าการทำการตลาด 3.0 เนี่ยนอกจากที่คุณจะดูแลในองค์กรตัวคุณแล้วสิ่งหนึ่งคุณต้องสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันปรับเปลี่ยนด้วยเช่นอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกอันคอนโทรลก็จะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของศีลธรรมจรรยาบรรณเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเรื่องของคอมมูนิตี้ด้วยและอย่างหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าการที่เราจะดูแลสังคมคอมมูนิตี้เนี่ยสิ่งหนึ่งคือต้องมีการสื่อสารให้ถึงกับลูกค้าก็เลยเอาผนวกในเรื่องของกลุ่มในเรื่องว่าโซเชียลมีเดียเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเข้ามารวมเพราะในการตลาด 3.0 จึงตอบโจทย์ได้ว่าคือการที่เราทำการตลาดแล้วสิ่งหนึ่งคือเราต้องดูแลในสิ่งที่เรียกว่าสังคมดูแลในสิ่งที่เรียกว่าความเป็นอยู่ดูแลในเรื่องของสิทธิต่างๆของผู้บริโภคด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงได้ยินคำว่า Blue Oceans กลับมาครับ Blue Oceans กลับมาก็คือหมายความว่าดูแลการที่ทำการตลาดโดยที่อาจจะไม่ได้ห้ามหันกันเกินไปไม่ลดแลกแจกแถมเกินไปแต่ยังที่จะดูแลสังคมคืนกับสังคมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคำใหม่ๆที่เราได้ยินเข้ามาค่อนข้างจะหนาหูเลยเช่นWhite Oceans Green Oceans การทำการตลาดเพื่ออะไรสิ่งแวดล้อมรักโลกอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยคืออย่าลืมอย่างหนึ่งว่าเมื่อเราคืนให้กับสังคมแล้วอย่าลืมหันมาดูคนในองค์กรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราการทำการตลาดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น 3.0 2.0 อะไรก็แล้วแต่การทำตลาดสิ่งหนึ่งเราต้องดูแลลูกค้า2 ส่วนด้วยคือลูกค้าแรกก็คือเรียกว่า external customer คือลูกค้าที่เป็นลูกค้าเรานะซื้อข้าวซื้อของเป็นคนที่
สนใจในธุรกิจเรากับอีกกลุ่มหนึ่งคือ internal customer คือคนในองค์กรนั่นเองซึ่ง internal customer เนี่ยมันจะทำให้วัฒนธรรมทางองค์กรเนี่ยมันจะแสดงออกถึงว่าองค์กรเราเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยเมื่อทำการตลาด 3.0 แล้วเนี่ยนะคุณอย่าลืมคำว่า internal กับ external customer เพราะฉะนั้นเนี่ยการตลาด 3.0 เนี่ยถามว่าเนี่ยมีความสำคัญยังไงในธุรกิจเราเนื่องจากว่าในปัจจุบันการทำการตลาดหรือว่าทำธุรกิจคุณอย่าลืมในเรื่องของ ethics ด้วยเรื่องของจริยธรรมทางธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นการตลาด 3.0 เนี่ยจึงเข้ามามีบทบาทในปัจจุบันแต่อย่าลืมว่าไอ้คำว่า 3.0 เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเรียกแทนนั้นเองว่าคือการตลาดในยุค 3.0 คือในเรื่องของเจนที่3นี่ต่อไปอาจจะมีการตลาด 4.0 5.0 อะไรก็มันก็เป็นอีกเรื่องที่โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นการตลาด 3.0 นั้นสรุปแล้วเนี่ยคือการทำการตลาดให้อะไรครับให้ทันสมัยต่อปัจจุบันนั่นเองไม่ตกกระแสตกยุคนั่นเองเราแปลงมาเป็นการตลาด 3.0 นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบโจทย์ 3.0 ก็คือว่าการทำการตลาดในปัจจุบันที่มองถึงลูกค้าทั้งลูกค้าภายนอกแล้วก็ลูกค้าภายในและคืนกับสังคมนะคะว่าการตลาด 3.0 เนี่ยมีความสำคัญในการดำเนินธุรกิจอย่างไรสำหรับวันนี้ดิฉันและอาจารย์ธเนศขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะครับ